บนนี้บนสิมาตึกเบ็ดทิศหน้านะฝึกเด้อฝึกจะเด้อเขาจะเอาปลาคาราปี้มาปิ้งกินให้พวกเจ้าเบิ่งบอนนั้นใน1,980ปลาย90มาตึกปลาแต่ละทิศนี่โอ้ได้บักหลายพวกเจ้าเอ้ยขี้ตุ่มนะทีนี้มาหากุ้งหาอย่าง มาซ่อนกุ้งซ่อนต่างเดินแต่ท่านห่านเนี่ยเป็นตาไปปิ้งเนาะ โอ้นะนกอินทรีมันบินเจิดกินปลาหมุ้ยปลาเนาะมันเย็นน้ำเนี่ยคือแต่ท่านเพราะว่าเอาอยู่ข้างนะว่าเอาเพื่อไว้นะโหดหลายเนาะใส่ปัดโลดมันยังปัดก็จะยิ้มพื้นห่านนี่นะเขาเจ้าเอามาลาบก็ได้ป่ะเนาะแม่นวะมาในกระดำคือคนบ่ได้ว่ากระดำดีหรือใช่ไหมอย่างไรสินะเขาเจ้ากระดำคือกันคนกับเจ้าจอยบ่ได้เอาข้าวจี้ให้มันกินเนาะมันมีอยู่มันไหลเข้ามาเลขมันเข้ามาเลยอย่าไปซื้อเพื่อนก็ได้ซื้อนี่เขาเจ้ากระตึกเบ็ดอยู่เด้ไว้เถอะหากจะบ่ได้อย่างน้องอยู่นี่เขาจะพาลูกเขาจะมาเล่นซื่อนี่แหละเมืองอเมริกาพวกเจ้าเอ้ย มอนนี่ก็สิมีป่าเฉพาะแถวนี้มันบ่มีเนาะต้องไปครัว2เนาะโอ้ระวังได้ขี้มาต้องไปครัว2ได้รถตึกถอยนะอยู่บนหันบนเฮาตึกตะกี้นั้นมันคนเขาบ่ให้เข้าไปหรอกบ่คณะเฮาย่างครับบ่เมื่อยเฮาย่างก็ได้นะบ่คณะเฮาย่างได้นะว่าเฮาซื้อลายเซ็นแล้วเด้บ่ได้สนดอกเขาบอกว่า you can't fish ก็ can't fish เอามัดผมก่อนนะเอามัดดีๆเขาจะนั่งลงถ้ารอบอันถ่ายรูปเฮือนตอนแรกไม่เบิ่งอยู่นะผมนี่ก็ปกหน้าปกตาคันคายผมปกหน้าผมลมพัด
ดึงได้ไหมโอ้ยคันคายหน้านี่นะทางธรรมดาเขามาเมื่อกี้ต้องได้เก็บไปทิ่มเฮ้ยแถวนี้ก็จะมีอยู่ที่ป่าเนาะอยู่บ้านเขาอยู่เมืองไทยอยู่เมืองลาวบ้านเขาในแถวนี้มากุ้งหาอย่างไรเนาะเซโนนาวนั่นไม่ได้กันเลยอันนี้ถ้วยนะป้อมมันนะเทศหน้าสิพามาตึกเบ็ดพวกเจ้ามื้อนี้มาสำรวจซะก่อนแบบว่ามาแบบสังเกตบ่ไหนมันสิได้ป่าเขื่อนนี่ก็เขื่อนชื่อฮูเวอร์แดมพวกเจ้าเอ้ยบ่แม่นฮูเวอร์แดมอยู่นะลาสเวกัสได้ตอนนั้นน่ะมาฮิมานะลมจ้อยๆขึ้นครับบรรดาเดือน3ค่อยเลยเรื่องเจ้าก็ตึกเบ็ดเห็นบ่เด้บ่ได้หยังดอกคิดว่าเขาเจ้าบ่ได้หยังดอก